พี่จินตนาการโมเมนต์นี้ไว้หลายแบบเลย จะขอยังไง ตอนไหนดี ที่ไหนดีนะ แต่สุดท้ายแล้ว พี่คิดว่าตอนนี้แหละ พี่ไม่อยากรอแล้ว คุณแม่บอกว่าเป็นของตกทอดในตระกูลเรา ปี68คุณน่าจะเรียนจบ กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็คงผ่านพอดี ถึงตอนนั้น ออกเดินกับพี่นะ ครับ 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 ครับ